เดี๋ยวมาอีกทีเวลาไหนนะพี่นี่ผมถ่ายด้วยทุ่มครึ่งโอเคนะเวลาโอเคแล้วคุณจะเจอทีเด็ดที่ได้กันหลักๆเลยไม่เข้าโชว์แป๊บหนึ่งคัดมันไม่เข้าแต่ตอนเทสตอนก่อนมามันได้นะทำไมเข้าเลือกกันเนี่ยคนที่โดนของมนต์ดำคุณใสออกหมดเลยเมื่อที่ผ่านมานะครับถูกรางวัลที่1 ใบ2 ใบนะครับ2 ใบคนที่ซื้อแล้วถูกที่นี่ใช่ครับ2 ใบครับ2 ใบถูกที่หน้าโบสถ์นะครับวันนั้นผมเป็นไกด์พาเขามา4 คนอยู่กรุงเทพปทุมธานีเขาเกิดอะไรขึ้นในเขามีเซนส์หรือไงอ้วกของขึ้นเพราะที่ตรงนี้แรงมากๆนะครับใครเข้ามาคิดว่าเป็นคนเป็นนั่งกันล้อมแต่ไม่ใช่เมื่อกี้ผมคิดว่าเป็นคนใช่ขอวิธีหนึ่งที่ทำยังไงถึงได้เลขมาเดี๋ยวถ้าอยากจะได้เลขเดี๋ยวมีท้ายเดี๋ยวผมจะยิงท้ายไว้ให้นะครับสวัสดีครับทุกคนเรามาตามกระแสวัดดังในช่วงนี้นะครับที่นี่ก็คือวัดบางกุ้งสมุทรสงครามได้เกิดปรากฏการณ์แปลกๆหลายๆเหตุการณ์เลยทีเดียวนะครับอาทิเช่นถ่ายภาพติดกุมารบ้างโดนนักรบบีบคอบ้างเห็นนักรบฟันดาบบ้างและเหตุการณ์ที่เป็นกระแสใหญ่โตก็คือมีคนพบหญิงสาวแต่งชุดไทยกวักมือเรียกไปทางด้านหลังโบสถ์จู่ๆก็หายตัวไปแต่กลับกลายคล้ายว่าเป็นรูปปั้นหญิงสาวแต่งชุดไทยที่สถิตตั้งให้บูชาอยู่ที่ด้านหลังโบสถ์และเขาได้นำเลขทะเบียนรถของตัวเองไปซื้อลอตเตอรี่และถูกรางวัลอีกด้วยและล่าสุดงวดที่แล้วก็มีคนถูกรางวัลที่1จากแผงลอตเตอรี่หน้าวัดบางกุ้งและนี่เองจากความศรัทธาทำให้สายมูนับหมื่นหลั่งไหลแห่กันมากราบไหว้บูชากันที่นี่ผมเลยได้เชิญอาจารย์ปอผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ลายมือมาเป็นผู้ดำเนินรายการให้ผมในวันนี้สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่ที่วัดบางกุ้งแล้วเราก็อยู่กับพี่นิวเป็นคนพื้นที่ใช่ไหมคะใช่ครับอยู่แค่บางกุ้งมานานแล้วตั้งแต่ดังครับนิดนึงได้ไหมได้อยากรู้ว่าประวัติที่นี่ค่ะก่อนที่เขาจะมาดังเป็นยังไงบ้างประวัติที่นี่ก็คือว่าที่คนเยอะทุกวันนี้นะครับคือว่าเขามาขอสิ่งขอพรขอไปแล้วก็ได้เรื่องการงานการเงินใช่แล้วก็โชคลาภหลักก็มี3 เรื่องใช่ที่ได้กันหลักๆเลยเด่นเลยนะคะในเรื่องของการงานค่ะสิ่งที่2ก็คือเรื่องของโชคลาภก็แล้วแต่คนเนาะว่าแต่ละคนเนี่ยอยากจะขอเรื่องอะไรส่วนใหญ่ก็คือสำเร็จแล้วก็กลับมาวันนี้เรามาวันโกนเนาะจะบอกว่าตอนนี้ที่พูดอยู่เห็นว่าพี่คนลุกเลยอ่ะคนลุกจริงเพราะวันโกนผมสังเกตได้ผมอยู่ที่นี่มาสังเกตได้นะครับว่าวันโกนคนจะเยอะเป็นปกติเพราะที่ต่อแถวกันยาวๆนะครับแต่ปกติไม่เยอะครับเพราะไปวันโกนเพราะคนบางคนดำหนึ่งอยากรู้อยากเห็นได้โบสถ์คือว่าเป็นโบสถ์อัศจรรย์เป็นโบสถ์มหาพุทธเข้าได้ประตูเดียวเท่านั้นคนที่โดนของมนต์ดำคุณใสออกหมดเลยมันเป็นอย่างนี้ครับที่มาที่ไปแล้วคือว่าคนที่มาเนี่ยครับต่อแถวกันยาวๆเลยนะครับต่อแถวกันยาวเป็นกิโลนะครับไม่ใช่แค่วันพระนะครับถ้าวันธรรมดาหรือว่าวันที่หัวออกปั๊บคนจะเยอะมากเพราะเขาให้จริงๆครับเพราะผมได้กำมากับตัวครับได้มา2 คนแล้วครับผมขอแกไว้9 งวดนะครับว้าวนี่2 งวดแล้วนะ2 งวดแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาดูบริเวณรอบๆว่าเป็นมายังไงที่คนที่เขาได้กันอะไรกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับได้เลยเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะวันนี้คนเยอะมากนี่เป็นรอบโบสถ์นะครับเป็นรอบโบสถ์ค่ายบางกุ้งนะครับที่คนจะเข้าไปไหว้นะครับเข้าไปไหว้ในโบสถ์ที่ว่าในโบสถ์เนี่ยเป็นโบสถ์ที่ศักดิ์สิทธิ์มากทุกคนจะมากราบไหว้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับถ้าถามว่าเขาขอไปและเขาได้เขาก็กลับมาโดยให้บนเป็นข้าวต้มมัดบนเป็นข้าวต้มมัดแล้วใครอยากได้อะไรเป็นข้าวต้มมัดนะครับแต่สำเร็จแน่ๆ100%น
100%เลยนะพี่ ครับ ยืนยันนะคะ ยืนยันเลยครับว่า เป็น 100%แต่ให้บนข้าวต้มมัด แล้วแต่ ข้าวต้มมัด 9 มัด 10 มัด แล้วแต่เมื่อ2 วันที่แล้ว 2,900 มัดแป๊บเดียว 2,900 มัด ใช่มาบนที่นี่ โอ้โห แป๊บ เยอะ เดียว มากๆเลยนะคะ แล้วคนที่มาบน ค่ะ ไม่ได้เอากลับ ไม่ได้เอากลับ แจกจ่ายก็ได้ ก็ บุ คือ ญ ได้ทานด้วยเนาะ ใช่ครับ ได้บุญได้ทานตรงนี้ด้วย ใช่ครับ ที่ขบวนกันข้าวต้มมัดกล้วยกับ ข้าวต้มมัด ถั่วดำ ด้วยแล้วก็ถั่วด ใช่ ำ3อย่างนี้นะคะ ใช่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นกันนะคะ นี่คือ อันนี้คือ แม่นางไม้นะครับ ที่งวดที่ผ่านมานะครับถูกรางวัลที่1ใบ ว้าว 2ใบนะครับ2 คน ใบ ที่ซื้อแล้วถูกที่ ใช่ครับ สองใบ 2 ครับ สองใบนะ ถูก คะ ที่หน้าโบสถ์นะครับ แล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคลาภของคนนะครับ ใช่ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ใช่ครับ ขอวิธีหนึ่งให้ทำยังไงถึงได้เลขมา อ๋อเดี๋ยวถ้าอยากจะได้เลข เดี๋ยวมีท้ายเดี๋ยวผมจะทิ้งท้ายไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทัวร์กันอีก โอเค นะ รอติดตามนะคะป้ายค่ะ วันนั้นไกด์พาเขามา4 คนอยู่กรุงเทพปัตตานีเขาเกิดอะไรขึ้นในกับเขามีเซนส์หรือไงพวกของขึ้น เพราะที่ตรงนี้แรงมากๆนะครับ ใครเข้ามาคิดว่าเป็นคนเป็นนั่งกันล้อมแต่ไม่ใช่ ใช่เมื่อกี้ผมคิดว่าเป็นคน ใช่ ผมเดินตรงไปผมสะดุ้งถอยหลังเลย เป็นหุ่นจริง ว้า อัน ว นี้ส่วนใหญ่คือเขามาขอโชคลาภใช่ไหม ใช่ไปขอโชคลาภคือว่าแล้วแต่ดวงคนไม่เหมือนกันนะ ต้องหยิบก่อน อันนี้มัน โชว์ทางนี้ด้วยไม่ต้องพูดนะ ตามที่เห็นนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ตรงไหนคะ ตรงหุ่นรูปปั้นที่ ปั้น สมัยสงครามที่มีการต่อสู้เป็นค่ายบักกุ้งนะครับ แล้วคือว่าที่ปั้นเนี่ยมีชีวิตทั้งหมดนะครับ แล้วแต่คนจะสื่อได้สื่อไม่ได้ทุกคนนะครับเนี่ยที่ผมพูดก่อนเบื้องต้นนะครับพูดก่อนเบื้องต้นว่า ทุกคนที่กรรมากราบไหว้มาแล้วแต่จะเข้าไปในโบสถ์จะมีของมีอะไรแต่จะหลุดหมดมันเป็นโบสถ์มหาอุด ของไม่ดีเนาะ ใช่ คนที่โดนของนะคะ มนต์ดำต่างๆ พวกเนี้ยค่ะ ที่ใครรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันช่วงนี้มัน ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดี ผมก็แนะนำว่าให้มาค่ายบักกุ้งนะค ให้ รับ มาที่นี่นะคะ ให้มาที่นี่ครับ รับรองหลุดหมด ไม่ว่าคุณจะเกิดเรื่องอุปสรรคแล้วแต่ปัญหาเรื่องชีวิตของคุณ ผมรับรองแล้วว่า คุณต้องหลุดหมด อืม นะครับ ค่ะ ให้คุณมาค่ายบางกุ้ง จังหวัดสมุทรสงครามนะครับขอให้คุณมา มาแล้วเราต้องมีความเชื่อความศรัทธา ใช่ครับ ด้วยนะคะหนึ่งในใจเราต้องได้ว่า คุณต้องมีความอดทน มีความอดทน เพ ด้วย ราะ นะ เพราะหนึ่งคุณต้องถ้าคุณมีความอดทนปั๊บคุณจะเข้าไปในโบสถ์หรือว่าถ้าคุณไม่มีความอดทน คุณมาไม่ถึงค่ายบางกุ้งนะครับ อืม เพราะคือว่าแถวที่ต่อยาวๆนะครับ เพราะตอนนี้ก็ประมาณไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าดึกกว่านี้แถวจะยาวเป็นกิโลยาวถึงตอนที่ผมยืนอยู่ตรงเนี้ยครับมันจะยาวกว่า ว้าว ยาวขนาดนี้เลยนะคะ ใช่ครับ เพราะว่ายิ่งดี ตอนที่เราไปถ่ายมาเนาะก็เริ่มยาวแล้วนะ ใช่ครั คะ บ ถ้ามันยิ่งดึกยิ่งดีนะครับ ค่ะ ก็อยากให้มาค่ายบางกุ้งนะครับเพอค่ายบางกุ้ง เรามีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องสัมผัส แล้วแต่คนที่แบบจะสัมผัสได้หรือไม่ได้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ความเชื่อด้วยเนาะของแต่ละคนเนาะ ใช่ครับ แต่แน่นอนค่ะ ถ้ามาเนี่ยกลับไปนี่คือดีชีวิตดีขึ้นแน่นอนนะะ ใช่ครับพลิกแน่ๆครับพลิกชีวิตคนที่เคยตกทุกข์ได้ยากเคยอะไรต่ออะไรจะพลิกทันทีเลยครับ แล้วแต่คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ แต่เน้นถ้าคุณมาคุณขอไปแล้ว แล้วคุณได้ข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดนะ ข้าวต้มมัดนะครับ แล้วแต่คุณจะบนเท่าไหร่นะครับ ถ้าคุณบนแล้ว
แล้วคุณได้ถ้าตัวไม่มีในวัดเรามีจำหน่ายและขายให้นะครับ ในวัดมีนะคะ หรือถ้าใครเนี่ยอยากจะแบบมาแก้เนาะอยากจะทำเองก็ได้ อันนี้เราทำเองก็ได้หรือซื้อก็ได้นะคะ ใช่ครับ ลองมาขอดูได้นะคะลองมาดูได้ค่ะ ที่นี่ สุดท้ายนี้ใครไม่เชื่อแต่ผมเชื่อผมได้มากับตัวเพราะผมขอในโบสถ์นะครับผมขอในโบสถ์ผมได้มาแล้ว แต่ผมจะให้เป็นทานหรือว่าถ้าถูกหรือยังไง แต่ผมมั่นใจว่าออกนะครับจำไว้นะครับ9 3นะครับงวดนี้นะครับตามนะครับเน้นรัฐบาลกับออมสินนะครับ93 100%นะครับอย่าลืมนะครับ93มาเจอผมได้นิวบางกุ้งครับโอเคครับ โอเคค่ะ93นะ คืนนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ปอและพี่นิวที่มาเป็นแขกรับเชิญให้กับผม จะขอฝากเพจอาจารย์ปอไว้ให้นะครับ สุดท้ายแล้วขอย้ำอีกทีนะครับ สิ่งที่คุณเห็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผมจะฝากว่า การทำบุญคือสิ่งที่ดี ความดีของทานไม่ได้อยู่ที่วัตถุ แต่อยู่ที่จิตใจ คืนนี้ผมขอลาไปก่อน ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ